เธออยากไปเรียนต่อที่เมืองนอกจริงๆเหรอถามแปลกก็คุณเองไม่ใช่หรอที่เป็นคนขยันขย้อยฉันไปอ่ะแต่ถ้าวันนี้ฉันมาขอร้องเธอให้ไม่ไปอ่ะเธอจะว่าไงก็พันมาขอร้องฉันให้ฉันมากล่อมเธอฉันก็แค่ทำตามหน้าที่คือหน้าที่พี่ชายแล้วตัวคุณอยากให้ฉันไปหรือเปล่าอ่ะก็เพื่ออนาคตเธอก็ต้องอยากอยู่แล้วรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงอยากให้คุณพาฉันมาที่นี่มานี่เร็วโอ้ยมานี่มาเล่นด้วยกันนะแต่คงไม่ไหวหรอกไม่ใช่เด็กๆนะทำไมอ่ะก็ฉันอยากกลับไปเป็นเด็กดิเป็นเด็กกับมันสบายวันๆไม่เห็นต้องคิดอะไรเลยแค่กินเล่นเรียนแล้วก็นอนแต่เธอไม่ใช่เด็กๆแล้วนะเธอมันนี่คุณเราจะไม่ทะเลาะกันสักวันได้ไหมอ่ะฉันเนี่ยอยากจะเก็บภาพบรรยากาศพวกนี้เอาไว้เผื่อตอนที่มีอยู่เมืองไทยไงไปเล่นกันต่อเถอะมาเถอะนะเร็วไอเด็กมันมาเอ้าเร็วมาไปดูเด็กมันมองนี่นั่งเยี่ยมมากไม่ใช่ดอกไม้